แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่กล้าจะต่างกล้าที่จะเป็นผู้นำและกล้าที่จะล้ำหน้าไปก่อนใครด้วยรูปลักษณ์อันเฉียบคมและดีไซน์ที่ล้ำอนาคตตั้งแต่กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวจนถึงไฟหน้าเลดที่เปล่งแสงทรงพลังทุกองค์ประกอบถูกดีไซน์มาเพื่อดึงดูดสายตาให้ทุกจุดหมายปลายทางกลายเป็นรันเวย์ของคุณเมื่อประตูรถเปิดออกโลกใหม่ก็เปิดตามเบาะหนังแท้ถูกตัดเย็บอย่างประณีตพร้อมระบบไฟภายในที่เปลี่ยนบรรยากาศตามอารมณ์คุณหน้าจออินโฟเทนเมนต์เต็มระบบเชื่อมต่อทุกสิ่งไว้เพียงปลายนิ้วภายในที่หรูหราไม่ใช่เพียงแค่ดูดีแต่รู้สึกได้ทุกครั้งที่คุณนั่งลงผู้หญิง3คนที่ยืนอยู่รอบรถคันนี้ไม่ใช่แค่นางแบบแต่คือภาพสะท้อนของความมั่นใจพวกเธอไม่ได้แค่เติมเต็มฉากแต่ทำให้มันมีชีวิตชีวามีพลังและมีความหมายพวกเธอคือความกล้าความสง่างามและความล้ำยุคเช่นเดียวกับรถคันนี้ที่พร้อมจะเป็นสัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่นภายใต้ความงามคือพละกำลังที่ซ่อนอยู่เครื่องยนต์เทอร์โบที่ตอบสนองดังใจระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะที่ให้คุณมั่นใจทุกโค้งทุกเส้นทางคือเวทีโชว์ศักยภาพและทุกการเร่งเครื่องคือเสียงของความเป็นตัวคุณนี่ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือแรงบันดาลใจที่เคลื่อนที่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตที่คุณเป็นผู้เลือกขับเคลื่อน Toyota Future Line ขับให้สุดล้ำให้เป็นคุณถ้าต้องการให้เพิ่มบทสนทนาของนางแบบหรือแทรกเสียงสัมภาษณ์สไตล์อินฟลูเอนเซอร์ก็สามารถต่อยอดได้นะบอกมาได้เลย